นับสนุนโดยไร่ทิพย์พิเศษคัดจากไร่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ Healthy Made เท่หลากสไตล์เครื่องแต่งกายB Storyสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงทางลัดทางประหยัดกับ Isuzu วันนี้ทอมมี่ขอเอาใจสาวๆกันสักหน่อยครับจะพาไปร้านคาเฟ่ที่มีสตอรี่เรื่องราวเกี่ยวกับนิทานที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีครับเรื่องนั้นก็คือหนูน้อยหมวกแดงนั่นเองร้านอาหารนี้จะมีอะไรอร่อยและน่ารักให้เราได้ชิมและชมกันบ้างเดี๋ยวเราไปที่ร้านมินคาเฟ่กันเลยครับเรามาเริ่มต้นเดินทางกันที่สถานีรถไฟฟ้ากระทรวงสาธารณสุขกันครับขับมุ่งหน้าถนนนครอินทร์ไปข้ามสะพานพระราม 5 เมื่อมาถึงถนนกาญจนาภิเษกให้ขึ้นสะพานต่างระดับมุ่งหน้าไปทางบางบัวทองแล้วขับไปสักครู่ให้สังเกตป้ายเข้าโรงพยาบาลบางใหญ่นะครับให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางใหญ่บางคูรัฐแล้วขับไปตามถนนเส้นนี้อีกไม่ไกลสังเกตป้ายวัดไผ่เหลืองทางด้านซ้ายมือแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปเล็กน้อยจะพบกับที่หมายของเรามินคาเฟ่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับสวัสดีค่ะสรินทร์ ปทูศรีอนนท์ นันทกิจนะคะมิกิค่ะเป็นเจ้าของร้านมินคาเฟ่ค่ะที่มาที่ไปก็คืออยากจะทำร้านกาแฟสักร้านหนึ่งค่ะเป็นคนชอบเรื่องหนูน้อยหมวกแดงมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็เลยคิดว่าเอาความรู้ตรงนี้แหละมาทำร้านกาแฟในสไตล์นี้ดีกว่าค่ะเบเกอรี่ที่นี่นะคะจะเป็นแฟนซีนะคะผสมระหว่างฝรั่งเศสนะคะกับญี่ปุ่นก็คือรสชาติก็ยังคงเป็นต้นตำรับของฝรั่งเศสอยู่แล้วก็สไตล์ให้ดูเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นแล้วก็ใส่ความเป็นแฟนซีที่เป็นรูปร่างของนิทานเข้าไปด้วยค่ะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็อยู่กับพี่กิฟต์แล้วนะครับเดี๋ยวพี่กิฟต์จะแนะนำของหวานให้พวกเราได้ชมกันครับอันนี้เป็นมินิโดนัทจิ๋วนะคะของเราจะตกแต่งในสไตล์นิทานก็คือธีมของหนูน้อยหมวกแดงของที่ร้านสีชมพูก็จะเป็นหน้าของหนูน้อยหมวกแดงนะคะแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นนายพรานแล้วก็ตามด้วยหมาป่าสีม่วงนี่จะเป็นคุณยายจานนี้เป็นบราวนี่หน้าของเขาเนี่ยเราจะแต่งด้วยฟองดองเลขอีกอย่างนึงก็คือน้ำตาลปั้นนะคะเราก็สามารถปั้นเป็นรูปหน้าต่างๆได้แล้วแต่จินตนาการของเราอะค่ะถักเปียให้เขาหรือว่าจะติดโบให้เขาน่ารักชิบูย่าโทสต์อันนี้เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านนะคะเป็นขนมปังอบสไตล์ฝรั่งเศสราดด้วยน้ำผึ้งนะคะแล้วก็วางด้วยไอศครีมตกแต่งด้วยตัวครีมตัวนี้จะเป็นหนูน้อยหมวกแดงแต่ที่บ้านคุณยายแห่งนี้นะครับมีทั้งขนมอร่อยและความอบอุ่นจริงๆเลยครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กิฟต์มากๆเลยครับขอบคุณครับแต่สำหรับวันนี้เวลาทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าในช่วงทางลัดทางประหยัดกับ Isuzu วันนี้ทอมมี่กับพี่กิฟต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลกก็ขอบคุณน้องทอมมี่มากๆนะคะนี่จริงๆแล้วพี่กับทอมมี่สามารถที่จะมากินกัน2 คนเพราะว่าพี่กับทอมมี่บ้านใกล้กันแล้วบ้านเรานี่ไม่ได้ไกลจากร้านนี้ตลอดเลยผมยังกินไม่หยุดเลยคุณผู้ชมอร่อยจริงๆอร่อยนะคะยังติดใจแบบรสชาติของเรียกไม่ถูกอีกแล้วอะไรนัวนะนิลลี่นัวมะม่วงนิลลี่นัวมะม่วงคือแบบว่าตอนแรกที่มองไปเนี่ยคือแบบยังไม่กล้าตักเพราะว่ารสชาติแบบดูรสชาติแบบอาจจะต้องเผ็ดมากเพราะว่าสีจัดจ้านมากพอทานไปนี่คือคิวตักมา3 ชิ้นคือพี่กินหมดเลยคือกินได้ใช่อร่อยจริงผมยังติดไอ้นี่เลยอันนี้ก็ต้องสั่งนะเนี่ยไอ้เนี้ยเมี่ยงเมียพงเนี่ยต้องเธอไม่ยอมกินผักเลยนะใช่เพราะว่าอร่อยมากมันเกี่ยวอะไรกันยังไม่ได้ส้มตำเลยส้มตำมางี้แบบก็น่าทานอีกมีหมูยออะไรมาพร้อมเลยอ่ะครบเลยนะต้องทานเยอะคุณผู้ชมมากินอันนี้เยอะฮะความอร่อยเนี่ยอร่อยจริงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะครับเราจะมีอีกช่วงหนึ่งซึ่งหลายๆคนชอบมากเลยนะคะเป็นเรื่องราวของอาหารไทยนี่คือไทยแบบไทยแท้ๆเลยนะไทยโบราณเลยใช่แล้วอาหารบางอย่างเนี่ยเราแบบว่าไม่เคยรับประทานเกิดมาก็ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยไม่รู้สูตรด้วยใช่นะคะเดี๋ยวไปติดตามในช่วงของเปิดตำรับสำรับไทยค่ะสวัสดีครับผมเชฟปอนะครับวันนี้จะมาแนะนำเสนอเมนูนะครับยำชะครามเนื้อปูสมุทรสาครนะครับทำไมต้องชื่อมีคำว่าสมุทรสาครด้วยนะครับยำชะครามตัวนี้ก็เป็นผักพื้นบ้านนะฮะที่ว่าอยู่ในริมทะเลทั่วไปนะครับที่ชายทะเลทำไมผมได้ลงไปเลือกในพื้นที่ที่สมุทรสาครเนี่ยเพราะว่ามีแม่น้ำใช่ไหมครับแถวนั้นเนี่ยจะมีปากแม่น้ำแล้วเมื่อ
แม่น้ำไหลลงมาทะเลเนี่ยก็จะมีสารอาหารจากแม่น้ำเนี่ยลงไปในทะเลเนี่ยคือชายทะเลตรงนั้นเนี่ยจะเป็นรูปใบพัดนะครับเราดังนั้นเนี่ยเราถึงได้เลือกตัวนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าจะมีสารอาหารมากแล้วธรรมชาติของชะครามเนี่ยบางทีคนในเมืองเนี่ยจะไม่รู้ถ้าเราชิมแล้วเนี่ยก็คือจะมีความเค็มอยู่ในใบของมันนะฮะแต่วันนี้เราจะมาทำยำนะฮะเอามายำแบบโบราณดังนั้นเนี่ยยำโบราณเนี่ยเขาเรียกว่ายำเข้าเครื่องกะทิเครื่องคั่วเครื่องทอดก็คือเป็นยำโบราณนะครับดังนั้นเนี่ยทำไมเราจะต้องลวกยำชะครามก่อนนะฮะเพราะว่ามีความเค็มเราจะลดความเค็มในตัวของชะครามออกไปนะครับอันดับแรกเรานะครับก็เอาไปลวกเลยนะครับนี่เมื่อเราลวกใบชะครามแล้วนะครับพอได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะเอามาแช่ในน้ำเย็นนะครับแล้วเราก็จะมาคว้านน้ำเอาความเค็มออกการคว้านน้ำแล้วก็คว้านเหมือนทั่วไปนะฮะแต่ชะครามเนี่ยถ้าช่วงฤดูฝนเนี่ยเราก็จะคั้นแค่ครั้งเดียวความเค็มเพราะว่าความเค็มชะครามเนี่ยเมื่อมีน้ำฝนมาเจือจางเนี่ยก็จะมีความเค็มน้อยนะฮะแต่ว่าในส่วนถ้าฤดูแล้งเนี่ยชะครามมาเนี่ยมันจะเค็มมากเราก็จะคว้านประมาณ 2-3 น้ำเพื่อลดความเค็มแต่ว่าเราก็จะไม่คว้านความเค็มของชะครามเนี่ยออกไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราจะเสียรสชาติตามธรรมชาติของมันนะครับได้แล้วนะครับเราก็จะคว้านไว้แค่นี้เราก็จะมาเริ่มยำกันเลยนะครับอันนี้เราจะยำแบบโบราณนะครับเป็นยำใส่น้ำพริกเผาแล้วก็เข้าเครื่องกะทินะครับแล้วก็ตักน้ำพริกเผาลงไปเลยนะครับกะทิใส่ไปได้เลยครับอันนี้เป็นหัวกะทินะครับเรียบร้อยเราต่อด้วยหอมซอยใส่หอมซอยลงไปถ้าคนชอบเผ็ดมากเนี่ยเราก็ใส่พริกมากได้นะครับนะเราก็จะเผ็ดปานกลางนะครับแล้วก็คนได้เลยนะครับตรงนี้ที่เราทำเอาไว้เมื่อเราได้เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเอาชะครามลงได้เลยนะครับขั้นต่อไปนะครับพอคลุกเข้าได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับปรุงรสเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมะนาวนะครับเพื่อให้มีความเปรี้ยวนะครับสัก2 ช้อนนะครับแล้วก็น้ำเชื่อมนะครับน้ำเชื่อมนะครับใส่เครื่องคั่วเลยนะครับก็คือมะพร้าวคั่วนี่ใส่ไปเลยความหอมนะฮะนี่คือภูมิปัญญาโบราณของเราเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าถ้ายำเข้าเครื่องกะทิน้ำพริกเผาเนี่ยเราจะสังเกตว่าเราจะมีหอมเจียวมีมะพร้าวคั่วแล้วก็ถั่วป่นที่ขาดไม่ได้เลยอันนี้จะเป็นความหอมเลยนะครับทำไมถึงได้ใส่เกี่ยวกับเครื่องเจียวและเครื่องคั่วเพราะว่ายำแต่ละตัวเนี่ยจะมีน้ำออกมาดังนั้นเนี่ยเครื่องทอดเครื่องคั่วต่างๆเนี่ยจะไปซับน้ำเอาไว้ที่ว่าจะให้อาหารเนี่ยมีความชุ่มน้ำแล้วอร่อยมากขึ้นและขั้นต่อไปเราก็ใส่เนื้อปูนะครับอันนี้ขบวนสุดท้ายและเนื้อปูนี่เราก็เอามาจากสมุทรสาครนะครับเราเดินทางหาถึงที่เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับนี่คือยำชะครามเนื้อปูจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับสนับสนุนโดยห้องอาหารไทยสวนบัวโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอดเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกรุงเทพ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Smart Chef แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทางรายการได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆทั้ง Facebook Fanpage Instagram และก็ Line Official @smartchef.cs5 สัปดาห์หน้าพี่คิวแล้วก็พี่เก๋จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านอร่อยร้านไหนติดตามได้ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 8 โมงครึ่งทางททบ 5 วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ